สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากมหาจุฬาซึ่งออกอากาศที่สถานี WBTV เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะรายการเสียงจากมหาจุฬานะคะจะนำความรู้หลากหลายนะคะมานำเสนอแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะจากวิทยากรนะคะที่ทรงคุณวุฒิถึง 2 ท่านด้วยกันค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านแรกท่านศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐท่านราชบัณฑิตค่ะและท่านที่2นะคะท่านดร.ทรงยศศิลป์ชนะปทาทิพย์นะคะท่านเป็นอาจารย์พิเศษประจำคณะครุศาสตร์นะคะของมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะท่านสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะในสาขาพุทธบริหารค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะท่านคะนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากมหาจุฬาเช่นเคยนะคะขอบพระคุณที่ให้เกียรตินะคะกับรายการค่ะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ร่วมสนทนากันอีกนะคะขอเริ่มเลยนะคะคือได้ทราบข่าวมานะคะว่าอาจารย์เพิ่งจะไปประชุมมานะคะในวันที่13ถึง16มีนาที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะมีนาคมนะคะในการประชุมนี้อาจารย์ไปที่ออกซฟอร์ดนะคะที่มหาลัยออกซฟอร์ดใช่ไหมคะแล้วก็ในการประชุมเนี่ยคือมีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะคืออยากจะให้อาจารย์ได้นำเสนอในหัวข้อที่เกี่ยวกับการประชุมนะคะการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่เกี่ยวกับทางวิชาการทั้งหมดใช่ไหมคะในทางหลากหลายสาขาคือไม่จำกัดเฉพาะการศึกษาอย่างเดียวหรือในเรื่องวิทยาการอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นหลากหลายสาขาที่จัดประชุมขึ้นที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์ของคณะครุศาสตร์ค่ะอาจารย์ได้นำหัวข้อที่เข้าไปเสนอเนี่ยคือหัวข้อเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์คะครั้งนี้ที่เราไปเดินทางไปที่อังกฤษนะครับ ไปนำเสนอผลงานวิจัยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับก็คือเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการการปรับปรุงการบริหารจัดการของโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับปริยัติธรรมนะครับซึ่งก็ไปนำเสนอที่เซนต์แอนนีคอลเลจที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับประเทศอังกฤษนะครับก็ในคอนเฟอเรนซ์ครั้งนี้นะครับก็มีนักวิจัยจากทั่วโลกนะครับมาร่วมกันแสดงผลงานนะครับซึ่งก็มีเกือบ100 ชิ้นนะครับก็ใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับก็ผ่านไปด้วยดีครับเราก็ได้นำเสนอนะครับโดยนำโดยท่านอาจารย์ดร.ทิศศิริวัลย์นะครับก็เป็นหัวหน้าทีมครับไปนำเสนอนะครับแล้วเราก็นำเสนอในหัวข้อนี้ก็ได้รับการยอมรับนะครับจากนักวิจัยนะครับทั่วโลกนะครับว่าวิธีการวิจัยแล้วก็ผลที่ได้รับนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับที่จะนำมาใช้ต่อนะครับค่ะทีนี้ขอกราบเรียนถามท่านศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐนะคะในหัวข้อที่อาจารย์ได้ไปนำเสนอมาก็คือโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะคะอันนี้ในอดีตมีความเป็นมาเช่นไรคะค่ะในอดีตจริงๆเราไม่เรียกโรงเรียนพระปริยัติธรรมหรอกครับเราเรียกสำนักเรียนครับสำนักเรียนนะคะสำนักเรียนวัดสะเกษสำนักเรียนวัดมหาธาตุอย่างสมัยผมเรียนเนี่ยก็เรียนสำนักเรียนวัดสะเกษนะแล้วสำนักเรียนเนี่ยก็จะมีพวกวัดต่างๆขึ้นสำนักเรียนมากมายอย่างที่สำนักเรียนวัดสะเกษเนี่ยวัดเทพธิดาวัดราชนดาวัดมหานภารามวัดพระปิเรนแล้วพวกนี้จังหวัดดิจงพวกเนี้ยขึ้นสำนักเรียนวัดสะเกษทั้งนั้นนะครับในเวลาส่งพระพระภิกษุสามเณรเข้าสอบเนี่ยก็สอบในสำนักเรียนนั้นวัดนี้นะครับส่วนในลงปุณณบริติธรรมเนี่ยมันเกิดทีหลังครับเพราะว่าวัดต่างๆที่ขึ้นกับสำนักเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็แยกไปตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมอย่างที่วัดพระพิเรนนี่อย่างวัดเทพธิดารามวัดราชนดารามวัดมหันเนี่ยก็มีโรงเรียนพระปริยัติธรรมค่ะแต่สมัยก่อนที่อาจารย์บอกมาก็คือว่ามีที่วัดสะเกษเพียงแห่งเดียวป่ะคะไม่ใช่มีเยอะแยะครับแต่วัดใหญ่ๆครับวัดใหญ่ๆวัดสะเกษวัดมหาธาตุอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสำนักเรียนนะคะแล้วก็วัดต่างๆก็จะเข้ามาอยู่วัดเล็กๆก็เข้ามาอยู่ขึ้นอยู่กับสำนักเรียนนี้
นะคะอ๋อนี่เป็นที่มาที่ไปค่ะอาจารย์ค่ะในสมัยก่อนคือเราไม่มีโรงเรียนพระปริยติธรรมที่บรรจุแบบนี้ใช่ไหมคะแต่มีสำนักเรียนทีนี้กลับเรียนถามท่านอีกทีอะค่ะเวลาที่มาเรียนนี่ก็คือเรียนทั้งมีวิชาที่เรียนนะคะก็มี จะ ทั้ เน้ ง น นักธรรมทั้งบาลีนะครับ ทั้งนักธรรมและบาลี ในสมัยแรกทีเดียวนะ ค่ะ นักธรรมไม่มีหรอกมีแต่บาลี มีแต่บาลีอย่างเดียว นะ ค่ะ อย่างเช่นสมัยสมเด็จพระสังฆราชอุปชฌาย์ผมเนี่ย ค่ะ ท่านก็เป็นเฉพาะเป็นปรริญญา อ๋อ เพราะว่านักธรรมนี่มันเกิดขึ้นสมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรส ค่ะ ท่านตั้งนักธรรมขึ้น ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาสมัยก่อนเนี่ยนะที่ได้เป็นปรริญญา3ปรริญญา4เนี่ยเขาเรียกปเฉยๆนะ อ๋อปเฉ ป ย 3ป4ถึงป9 ปเก้า นะ นะคะ อย่างสมเด็จอุปชฌาย์ผมเนี่ยก็เป็นป9 เป็นปเฉย นะ ค่ะ แล้วคนไม่เข้าใจครับเพราะเดี๋ยวนี้เป็นป ป ท ท ครับ ปทคือปรริญญาธรรมใช่ไห ป ม รริ คะ ญญาธรรม อ๋อ นะก็ ค่ะ ไปลงสมเด็จพระสังฆราชว่าเป็นปท9ผมต้องไปทักท้วง อ๋อไม่ ว่า ถูก สมเด็จสังฆราชพระอุปชฌาย์ผมไม่ได้ ค่ะ เป็นปทหรอกเป็นปเฉยๆ ค่ะ เพราะสมัยนั้นไม่มีนักธรรม อ๋อ นะครับ ค่ะ แต่ไอ้ที่มีปทเนี่ยอย่างพวกที่จะเป็นปรริญญา3ประโยคเนี่ยต้องสอบนักธรรมตรีได้ก่อนนะครับ อ๋อ ไม่งั้นเขาไม่สอบปรริญญา3หรอก ใช่ครับ เพราะฉะนั้นปรริญญา3เรียกปรริญญาตรี ครับ ปรริญญา3นี่เท่ากับปรริญญาตรี คือถ้าปรริญญา4 ค่ะ 5 6นี่เขาเรียกปรริญญาโท อ๋อ นั้นผู้จะสอบปรริญญาโทได้ ค่ะ ต้องได้นักธรรมโทก่อน อ๋อต้องควบกันไปด้วย ต้องได้ควบไปฮะ ได้ควบไปคือทั้งนักธรรมด้วย ต้องได้นักธรรมก่อน อ๋อค่ะค่ะ ถ้าไม่ได้นักธรรมโท ค่ะ เขาไม่ให้สอบประโยค4แล้วครับ อ๋อ พอถึงประโยค7เนี่ย ค่ะ เขาเรียกปรริญญาเอก ครับ นะ อ๋อปเจ็ดนี่คือปรริญญาเอก พวกจะสอบปรริญญา7ได้เนี่ยต้องได้นักธรรมเอก ถ้าไม่ได้นักธรรมเอกเนี่ยเขาไม่สอบปรริญญา ค่ะ 7มีลูกศิษย์ผมเป็นปรริญญา6 ค่ะ ท่านสอบปรริญญา6ได้มาตั้งหลายปีแล้ว ค่ะ แต่สอบนักธรรมเอกไม่ได้ เลยไม่มีโอกาสสอบปรริญญา7 โอ้มันติดอยู่ตรงนี้เองนะคะ ครับ คือต้องมาคู่กัน ครับ นักธรรมกับปรริญญาเนี่ย นะอย่างสมัยผมเนี่ยเรียกปทครับ เป็นปรริญญาธรรม เป็นปรริญญาธรรม เอ่อ ค่ะโอ้นี่เป็นความรู้ที่กระจ่างเลยค่ะอาจารย์ขาเพราะเราไม่ทราบจริงๆนะคะว่าไอ้คำว่าปรริญญาเนี่ย เออ ที่มาที่ไปแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมคะบางทีก็อย่างคนจะแปลผิดใช่ไหมคะป9นึกว่าเป็นปท เออ แต่มันไม่ใช่ ใช่ใช่ มันไม่ใช่ คือ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่า ค่ะ องค์เนี้ยท่านในสมัยท่านได้เป็นนักธรรมด้วยหรือเปล่า ค่ะ ถ้าไม่ได้นักธรรมก็ต้องเป็นปรริญญาเฉย อ๋อค่ะค่ะอันนี้คือหลักสูตรที่ได้วางกันมาแล้วก็ได้ศึกษากันมา ๆเออ ใช่ไหมคะทีนี้ เป็นที่มาของคำว่าปรริญญาธรรมใช่ไหมค มา รับ เป็นที่มาเหรือคะใช่ ก็ ไหม คือ คะ ปรริญญาบวกนั ป ก ริญ ธร ญาร ม ธรรม ปรริญญาธรรมคือปรริญญาบวกกับนักธรรม ครับ ต้องได้นักธรรมก่อน แต่นักธรรมก่อนแล้วถึงจะ สอบปริญญาสอบปรริญญา ครับ นะคะอันนี้เป็นกฎเลยเดี๋ยวนี้ยังยึดถืออยู่ ยัง ใช่ อยู่ ไหม ค คะ รับอย่างเดียวนี่ก็ยังเหมือน เพราะฉะนั้น ค่ะ รุ่นหลังๆเนี่ยสอบเป็นปรริญญา5ปรริญญา6ปรริญ ค่ะ ญา9อะไรเงี้ยต้องปอททั้งนั้นนะครับ อ๋อหมายถึงว่าจบนักธรรมมาด้วย ได้นักธรรมด้วย ได้นักธรรมมาด้วยอ๋ออันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของการศึกษา เออ นะคะในโรงเรียนพระปริยติธรรมทีนี้ขอเรียนถามท่านอาจารย์ ดรสมยุทธศิริธีค่ะ ที่อาจารย์นำเสนอนี่คือการปรับปรุงใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงคะในโครงการของโรงเรียนพระปริยติธรรมเนี่ยค่ะ ก็นำเสนอการปรับปรุงนะครับ เพราะว่า ค่ะ โดยเปรียบเทียบกับสถาบันการศึกษาทั่วๆไปหรือโรงเรียนทั่ว ค่ะ ๆไปนะครับก็จะมีความแตกต่างกันบ้างพอสมควรนะครับทีนี้เพื่อจะให้กิจการของโรงเรียนพระปริยติธรรมนะครับมีการพัฒนาก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ค่ะ ก็ขอนำเสนอนะครับในเรื่องงานวิจัยนี้เพื่อจะเป็นข้อเสนอในการปรับปรุงนะครับ อย่างเช่นพวกให้มีการวางแผนในการงบประมาณต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มีแบบแผนในการทำงาน ค่ะ มากยิ่งขึ้นนะครับ ค่ะ ครับ อ๋อ ที่ ให้ จะ รั เป็ ด น กุ ป ม ระโยชน์ ขึ้น แก่พระพุทธศาสนาต่อไป ค่ะ นะครับ และทีนี้พระสงฆ์ใช่ไหมหรือสามเณรที่เข้าศึกษาได้ค่ะในโรงเรียนพระปริยติธรรมในสมัยนี้ค่ะ ทั้งภิกษุสามเณร ทั้งสามเณรด้วย นะ ใช่ไหม แล้ว คะ เดี๋ยวนี้ก็ยังขยายไปเครือขัดก็มีนะครับ อ๋อมีสิทธิ์ที่จะเข้าไป แต่ไม่ได้ไปเรียนปนกับพระหรอก อ๋อ เขาไม่เรียกปอทหรอก ค่ะแล้วสมมติอย่างคารวาสจะเข้าไปเรียนเนี่ยค่ะ ถ้าเรียนจบแล้วจะได้อะไรคะได้ไปเกียรติบัตรเป็น ได้ บส เรียนเหมือนกับพระแหละครับ แต่ ค่ะ ว่าเขาไม่เรียกไปเรียนธรรม ครับ อย่างที่มหาจุฬานี่ก็รู้สึกว่ามีแม่ชีท่านใด9 ประโยคเหมือนกัน ค่ะ
เขาเรียกว่ารู้สึกจะเปิดเรียนที่มหามกุฏวัดบวรนะ ค่ะค่ะแต่จบมาก็คือเรียนอย่างเงี้ยเรียนเหมือนพระ เหมือนที่พระท่านเรียน แต่ว่าไม่ได้ป แต่ ริ ไม่ ญ เรียกปรริญญาธรรม ไม่เรียกว่าปรริญญานะคะปรริญญาในชั้นสำหรับพระภิกษุอย่างเดียว ภิกษุสามเณร คือสามเณรอย่างเดียว คือสามเณรถ้าเข้าไปศึกษา แล้วสามารถสอบได้ ก็จะได้ปรริญญาตามนี้ใช่ไหม ปรริญ คะ ญาธรรมเหมือนกัน อ๋อได้ปรริญญาธรรมเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นสามเณรก็ตาม ครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นพระภิกษุเท่านั้นใช่ไหมคะ ครับ ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเผื่อว่าสมมุติว่ามีการเทียบไหมคะอาจารย์ขามีการเทียบการศึกษาว่าจะเท่ากับปริญญาตรีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยโทไหมคะหรือว่าปริญญาธรรมเนี่ย สมัยก่อนเขาไม่ได้เทียบหรอก ค่ะ เพิ่งจะมาเทียบจริง ๆ ก็ปีพุทธศักราช 2527 ค่ะ ซึ่งปริญญาเก้า ค่ะ เขาเทียบเท่ากับปริญญาตรี ถ้าได้ปริญญาเก้า อ่า ปี 2527 ใช่ไหมคะ จึงมีการเทียบวุฒิการศึกษาว่าได้เท่ากับปริญญาตรีใช่ไหมคะอ๋อไม่เพราะนี้ดิฉันบางทีก็งงๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าพระท่านเทียบความรู้มาท่านก็มาเรียนโทคือท่านก็ไม่ได้ศึกษาแบบมหาวิทยาลัยแบบเราใช่ไหมคะแต่ท่านบอกว่าท่านเทียบวุฒิมา ครับ จากปรริญญา ครับ ดิฉันก็งงๆอยู่เพื่อนพระนะคะ คือสมัยก่อนนี่นะ ค่ะ ถึงเป็นปริญญาเก้าต้อง อ๋อค่ะ ต้องมาเรียนปริญญาตรีใหม่ อ๋อเหรอ มี คะ ลูกศิษย์ผมอยู่ที่วัด ค่ะ ปากน้ ค่ะ ำรู้สึกจะเป็นรูปแรกที่เป็นปริญญาเก้าถ้ามา ค่ะ เรียนปริญญาตรี ฮะอ๋อหมายถึงว่าจบปริญญาเก้าแล้ว ก็ต้องเข้ามาใน เป็นนิสิต เป็นนิสิตปี สอง หนึ่งของปริญญาตรี อ่า อ๋อเข้าใจแล้วว่าท่านเทียบวุฒิมายังไง แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นปริญญาเก้าก็ไป ไปต่อ เรียนปริญญาโทเลย ไปต่อ ด้ โทได้เลยใช่ไหมคะอันนี้อาจารย์เสนอข้อปรับปรุงตรงไหนคะตรงที่อาวุธการศึกษาหรือว่าการเรียนการสอนนะคะ การบริหารจัดการ การ ข บ อง ริหาร อ จั ง ด ค์ก การ รมากกว่าครับ อ๋อ เป็น ค่ะ ไปทางด้านนั้นนะครับ ฮะ ในปัจจุบันก็การเรียนการสอนก็มีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ค่ะ แต่ว่าเพื่อให้ทันอยู่ในกระแสโลกยุคใหม่ที่จะเกิดขึ้น ค่ะ มากขึ้นในอนาคตนะครับอาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการบ้างนะครับ ก็ทางเราก็ได้นำเสนอนะครับ ค่ะ เพื่อจะอาจจะมีการวิจัยต่อยอดไปอีกว่าลงรายละเอียดว่าจะต้องทำอย่างไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนต่อๆไป ค่ะ ครับ ทีนี้ในต่างประเทศค่ะเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งเท่าที่อาจารย์ได้นำเสนองานไปเนี่ยโครงการวิจัยไปเนี่ยนะคะ ทางต่างประเทศเนี่ยเขามีความรู้บ้างไหมคะในเรื่องที่เกี่ยวกับโรงเรียนพระวิทยธรรมของเราเนี่ยในของศาสนาพุทธเนี่ย จริงๆด้านโรงเรียนก็ ค่ะ คงจะไม่ทราบเท่าไหร่นะค ค่ะ รับ ว่าเรามีการเรียนการสอนแบบนี้ ครับ ใช่ไหม แต่ว่า คะ ในเรื่องขององค์ความรู้ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติมากนะครับโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษนะครับ อ๋อค่ะ อย่างที่ผมไปที่ U of London เนี่ยก็ ค่ะ ไปเจอพระท่านหนึ่งนะครับ ค่ะ เรียนอยู่นะครับระหว่างที่เดินท่านที่พาเดินชมมหาลัยเนี่ยเพื่อจะ ค่ะ แนะนำส่วนต่างๆนะครับ ก็ ค่ะ มีเพื่อนนักศึกษาของท่านชาวฝรั่งเนี่ยก็เดินมาทักบอกว่าท่านว่างไหมมีเวลาช่วงไหนจะขอไปเรียนทำสมาธิ ค่ะ ขอไปเรียนเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะครับ เราได้ยินแค่นั้นเราก็ปลื้มใจนะครับว่า อ๋อเขามีความ ชาว สน ต่าง ใจ ชาติเขาก็สนใจนะครับสนใจค่อนข้างมากนะครับ อันนี้คือตัวอย่างสั้นๆที่เห็นกับตาเลยนะฮะ ค่ะ ครับ แล้วก็บรรยากาศในเวลาพรีเซนต์นะคะ ครับ เขาให้ความสนใจคือในคณะกรรมการทั้งหลายหรือว่าผู้ ครับ ฟัง ครั อะ บ ค่ะตอนที่พรีเซนต์งาน ครับเขาก็ ของ ให้ โครงการ ความ นี้ สนใจนะครับ ก็ถามแต่ว่าก็เป็นในส่วนของจะเน้นไปทางเรื่องบริหารจัดการขององค์กรเป็นหลักนะครับ ค่ะ แต่จะไม่ลงถึงดีเทลของเรื่องเนื้อหาของคำสอนทางพุทธศาสนานะครับ อ๋อเป็นบริหารจัดการทางการศึกษามากกว่า ครับ ใช่ไหมคะว่าจะให้องค์ความรู้ยังไง หรือว่า ครับ ให้หลักการยังไง ครับ นะคะจะออกมาในรูปนี้ ครับ นะคะแล้วก็จะเป็นโครงการที่จะต้องมาวิจัยกันต่อไปนะคะว่า ครั จะ บ มี ต้อง ผล มีรายละเอียดต่อไปอีกครับ นะคะว่าจะมีผลยังไง ครับ นะคะวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะอาจารย์ขาที่อาจารย์ได้ตั้งไว้อะค่ะ ครับ จากกรอบของการวิจัยอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของอาจารย์แล้วก็ผลที่มันควรจะได้จะเป็นนะคะจะแถลงได้ว่ามีเช่นไรบ้างคะ ครับอย่างวัตถุประสงค์ ค่ะ เนี่ยก็คือเราเห็นว่ากระแส ค่ะ โลกาภิวัตน์กระแสโลกในปัจจุบันนะครับทั้งเรื่อง ค่ะ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็สภาพสังคมเศรษฐกิจนะครับ ค่ะ เราก็เห็นว่าโรงเรียนหรือสถาบันศึกษาเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการหรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรบ้างนะครับเพื่อจะให้ทันต่อโลกยุคใหม่นะครับซึ่งในครั้งแรกที่เราไปนำเสนอที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เนี่ย ค่ะ มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงองค์กรของทางระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ค่ะ ในอาเซียนนะครับ ค่ะ ก็เปรียบคล้ายๆ กับการจัดการองค์กรทางการศึกษา ค่ะ นะครับแต่ในระดับมหาวิทยาลัยครั้งนี้เรา
เน้นไปทางด้านพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เลยมาทำตรงที่โรงเรียนพระปฏิธรรมนะครับ เน้น ว่า เจาะลงไปอีกทีหนึง ลงมาอีกทีหนึ่ง ค่ะ นะครับซึ่งก็เป็นการนำเสนอให้นักวิจัยทั่วโลกได้รู้จักว่าเรามีโรงเรียนปฏิธรรมนะครับทั้งที่เรามีมานานแล้วอย่างที่ท่านศาสตราจารย์ดำจำนงท่านว่านะครับว่าเรามีมานานแล้วนะครับ ค่ะ แล้วก็แต่ว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่รู้ นั่น ว่า น่ะสิ เรา คะ มี ดิ ส ฉั อน น ถึ ต ง ร บอก ง ว่า นี้นะครับ เป็นหัวข้อวิจัยที่ไปนำเสนอแล้วแปลกก็ ครับ คือว่าโรงเรียนพระปริยธรรมเนี่ยมันจะรู้เฉพาะ ครับ พวกที่นับถือศาสนาพุทธหรือพวกเราใช่ไหม ครั คะ บ แต่ว่าในต่างชาติ อันนี้ ใน ก็ มุมมองของต่างชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบว่าเรามี ฮะ หลักสูตรแล้วมีหลักการเรียนการสอนนะคะที่เกี่ยวกับพระภิกษุ ครับก็เลย สามเณรแบบนี้ ครับ ค่ะ ครั้งนี้เลยไปนำเสนอก็เลยได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาของเรานี่ก็มีองค์กรมี ค่ะ ระบบที่จะนำการสอน ค่ะ องค์ความรู้ทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะสอน โอ้ดีจัง พระเนนต่อแล้วก็ไปเผยแผ่ต่อไปอีกได้อีกนะครับ ค่ะ ซึ่งก็ในการเริ่มต้นการนำเสนอเนี่ยตอนเริ่มเลยเนี่ยคือนิยามว่าคือโรงเรียนพระปริยธรรมคืออะไร คืออะไรใช่ นะครับ ใช่ นั่นนะครับ เพราะตรงนี้ยาวมาให้เขา ซึ่งทุก เห็ คน นก็ เล สน ย ใจฟังมากนะครับ ค่ะ ว่า ว่าพระปริยธรรมนี่คือ มี อะไร ด้วยนะครับครับ ว่ามี แล้วก็ค่อนข้างมีเยอะในประเทศไทยนะครับ ซึ่งต่างชาติจะไม่ทราบเลยนะครับ ค่ะ น้อยมากที่จะทราบนะครับ ค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการจริงๆก็อาจจะทราบนะครับ ค่ะ แต่นักวิจัยรุ่นใหม่ๆที่ไปนี่ก็เขาส่วนใหญ่คิดว่าเพิ่งจะทราบนะครับก็คงเป็นการเผยแผ่ ค่ะ ว่าเรามีองค์กรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ค่ะ อยู่ภายในประเทศไทยอีกเยอะนะครับ เยอะที่นะ ที่ บาง จะ ที ช่วย เราไม่ทราบ ครับ อะ ใช่ครับ เราไม่ทราบจริงว่าเป็นยังไงนะคะ ครับ อันนี้ท่านอาจารย์จำนงมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารการศึกษาและการจัดการเกี่ยวกับโรงเรียนพระปริยธรรมเนี่ยค่ะ คือเรื่องการศึกษาบาลีธรรมะเนี่ยสมัย ค่ะ ก่อนเนี่ยมันอยู่ในวงแคบนะครับเราเรียนบาลีเนี่ยเรียนเฉพาะบาลีเท่านั้นนะครับถ้าเรียนนักธรรมก็เรียนการแต่งกระทู้เรื่องธรรมะเรื่องพุทธประวัติเรื่องวินัยเท่านั้นเอง อ๋อค่ะ แต่ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราเนี่ยนะครับ ค่ะ พระองค์ได้ชื่อว่าเป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลก ค่ะ ครับ และเป็นธรรมวิทูทรงรู้แจ้งธรรม ค่ะ เพราะก่อนที่จะออกทรงผนวดเนี่ยเรียนจบศิลปศาสตร์ 18 ประการในสมัยนั้นนะครับ เหมือนกับได้ด็อกเตอร์ 18 สา แปด ขา ใบ วิชา 18 สาขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพระองค์สอนคนในทุกรูปแบบ ค่ะ แล้วก็เอาธรรมะเนี่ยไปประยุกต์เข้ากับคำสอนนะครับ ค่ะ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคราวหนึ่ง ค่ะ พระองค์ก่อนที่จะออกบิณฑบาตเนี่ย ค่ะ พระองค์ก็ต้องเพ่งพยานดูว่าวันนี้ควรจะไปโปรดใคร ใครจะเข้ามาในข่ายพยาน วันนั้นก็ปรากฏเรามีพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นพราหมณ์ที่จน ครับ นะเข้ามาอยู่ในข่ายพยานพระองค์ก็เสด็จไปพราหมณ์คนนี้กำลังไถนา ค่ะ พุทธเจ้าก็ไปยืนประทับยืนอยู่เฉยๆพราหมณ์เราก็รู้ว่าเนี่ยมาบิณฑบาต คนนี้พราหมณ์นี่จนนะ ค่ะ ฮะพอไถนามาเห็นพระพุทธเจ้าก็เมินหน้าไม่อยากเห็นนะ ค่ะ นี่มาขออีกแล้ว ค่ะค่ะ พอรอบที่สองเจออีก ก็รำคาญก็หันหน้าหนีพอรอบที่สามทนไม่ได้ บอกสมณะไปโปรดที่อื่น ค่ะ เนี่ยเราต้องทำมาหากินนะ ต้องทำไร่ไถนาเนี่ยซึ่งมีกิน ค่ะ นี่เอาแต่ขอ ค่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราก็เป็นชาวนาเหมือนกันนะ ค่ะ พราหมณ์ก็บอกชาวนาอะไร ไถก็ไม่มีคลาดก็ไม่มีวัวควายก็ไม่มีมีแต่บาท ค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยไล่เป็นบาลีเลยนะครับ ค่ะ เป็นคำฉันศรัทธาพีชังตะโปวุธิปัญญาเมยุคนังครัง ค่ะ คือเรื่องศรัทธาเนี่ยมันเหมือนกับพืชนะตะโปวุธิตบะเนี่ยเหมือนกับเมล็ดฝน ค่ะ คือเทียบธรรมะเข้ากับวิชาการทางโลกอาชีพของชาวนาทั้งหมด ให้เห็นจริง คน มา ก็ ตอน ตั้ นั้ ง นค่ะ พราหมณ์ได้ฟังเพลินเลยพอ พอจบ บรรยายจบเป็นพระโสดา เป็น บัน พระโสดาบันได้ ก็เลยบอกท่านก็เป็นชาวนาเหมือนกันนะอ้าวข้าวที่มีจำกัดเนี่ยเอาแบ่งคนละครึ่งนะ นั่น เนี่ย นะคะ คือเราต้องรู้เรื่องที่ชาวบ้านเขารู้ ใช่คือวิธีสอนพุทธองค์อ่ะ นะ คือได้หมดนะคะได้หมดนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมสมกับที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าท่านทรงเป็นโลกวิทูแล้วก็เห็นหมดนะคะว่ารู้แจ้งทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้นะคะเราได้รับความรู้นะคะจากท่านอาจารย์ท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะอย่างมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรียนพระปริยธรรมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพักเบรกสักครู่ค่ะแล้วก็จะมานำเสนอในรายละเอียดนะคะในเรื่องของเรียนพระปริยธรรมนะคะในการบริหารจัดการใหม่นะคะเดี๋ยวตอนต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ